คุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยนะคะว่ามีอดีต CIA ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นสายลับให้กับทางการจีนปรากฏว่ากระทรวงยุติธรรมของสหรัฐประกาศชัดเจนแล้วก็ยืนยันว่าอดีตเจ้าหน้าที่สำนักข่าวกองกลางหรือว่า CIA ยอมรับสารภาพว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยทำงานเป็นสายลับให้กับจีนซึ่งคนนี้ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ยักชิงมาอายุ 71 ปีนะคะเป็นชาวฮ่องกงที่แปลงสัญชาติเนี่ยเป็นพลเมืองของสหรัฐยอมรับว่าตัวเขาเองมีการส่งข้อมูลลับด้านการป้องกันประเทศที่เป็นความลับของสหรัฐให้กับทางการจีนแถลงการของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่ได้ระบุชัดเจนว่าการที่หม่าเปิดโปงหรือว่าถูกเปิดโปงแบบนี้เพราะอะไรแต่ว่าศาลยอมรับข้อตกลงรับสารภาพแล้วก็รับประกันว่าหม่าจะมีการร่วมมือกับทางการสหรัฐซึ่งเขาได้รับโทษจำคุก10 ปีด้วยกันค่ะคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ความขัดแย้งรัสเซียยูเครนนั้นไปดูสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์รวมถึงกลุ่มฮามาสกันบ้างนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านกองพลน้อยอัลกาซัมซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธของฮามาสแถลงผ่านเทเลแกรมบอกว่าพวกเขาได้ยิงจรวดครั้งใหญ่ใส่เทลอาวิฟนครหลวงทางเศรษฐกิจทางตอนกลางของอิสราเอลเพื่อตอบโต้การสังหารหมู่พลเรือนนะครับขณะที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีจรวดจากน้อย8 ลูกถูกยิงมาจากเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาที่ข้ามชายแดนมุ่งมาทางตอนกลางของประเทศระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลยิงสกัดไว้ได้จำนวนหนึ่งจรวดจากฮามาสทำให้เสียงไซเรนในเทลอาวีฟและหลายพื้นที่ทางตอนกลางของอิสราเอลเงียบไปนานกว่า4 เดือนดังขึ้นอีกครั้งสื่ออิสราเอลนั้นมีการเผยแพร่คลิปแสดงให้เห็นถึงชิ้นส่วนจรวดตกลงในสวนอาคารหลังหนึ่งในเขตเฮิร์สลียาซึ่งอีกคลิปเผยความเสียหายในห้องนอนของบ้านหลังหนึ่งจากสะเก็ดอาวุธตกลงมาเช่นเดียวกันและมีคลิปที่เผยแพร่ให้เห็นหลุมขนาดใหญ่ที่น่าจะเกิดจากจรวดที่ตกในพื้นที่โล่งใกล้กับเมืองฟาซาบามาแกนดาวิสอาดัมหน่วยรถพยาบาลอิสราเอลระบุว่ามีสตรี2 คนบาดเจ็บเล็กน้อยจากการหกล้มขณะวิ่งเข้าหลุมหลบภัยและหลายคนขอความช่วยเหลือจากอาการวิตกกังวลฉับพลันแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บตามรายงานนั้นบอกว่าฮามาสนั้นมีการเผยแพร่พร้อมแถลงการโจมตีแสดงให้เห็นว่าจรวดถูกยิงมาจากทางตะวันออกของเมืองราฟาทั้งที่อยู่ใกล้กับจุดผ่านแดนของกองทัพอิสราเอลเข้าไปควบคุม18 วันการโจมตีครั้งนี้เป็นสัญญาณว่ากลุ่มฮามาสนั้นยังมีศักยภาพยิงจรวดระยะไกลได้แม้อิสราเอลนั้นเปิดปฏิบัติการถล่มภาคพื้นดินและทางอากาศอย่างหนักมาตลอด7 เดือนที่ผ่านมาครับพอหลังจากที่ได้มีการปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสนะคะกองกำลังของอิสราเอลโดยเฉพาะกองทัพอากาศได้มีการโจมตีตอบโต้กลับเข้าไปเนี่ยนะคะในพื้นที่เมืองราฟาทางใต้ของฉนวนกาซาซึ่งกองทัพอิสราเอลเนี่ยมีการกล่าวอ้างว่ากองทัพอากาศของอิสราเอลนั้นโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสในราฟาและก็การโจมตีครั้งนี้มีการใช้กระสุนที่มีความแม่นยำอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลข่าวกรองที่ถูกต้องแต่ว่าจากการเปิดเผยของโฆษกกระทรวงสาธารณสุขในฉนวนกาซาเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อย35 รายแล้วก็อีกหลาย10 รายได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นเด็กนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสซามีอาบูซูรีให้คำจำกัดความการโจมตีทางราฟาตรงนี้ว่านี่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วการกระทำของกองกำลังอิสราเอลทางการสหรัฐนั้นต้องรับผิดชอบในการช่วยเหลือทางเรื่องของอาวุธและก็เงินทุนที่ให้กับอิสราเอลค่ะในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากโจเซฟบอร์เรลนะครับหัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปได้เป็นเจ้าภาพต้อนรับนายกรัฐมนตรีโมฮัมเหม็ดมุสตาฟาของปาเลสไตน์เพื่อหารือระหว่างประเทศเกี่ยวกับการจัดตั้งหน่วยงานปาเลสไตน์และก็ยึดอำนาจปกครองฉนวนกาซาจากกลุ่มฮามาสซึ่งโจเซฟบอร์เรลได้กล่าวก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมกับมุสตาฟาเนี่ยบอกว่าปาเลสไตน์จำเป็นต้องมีอำนาจที่เข้มแข็งเพื่อนำสันติภาพมาสู่ตะวันออกกลางด้านมุสตาฟาเขาบอกว่าการประชุมถือเป็นโอกาสที่สำคัญมากสำหรับทางการปาเลสไตน์ในร่างลำดับความสำคัญและแผนงานสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหยุดยิงและจากนั้นคือการสร้างสถาบันต่างๆของทางการปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาขึ้นมาใหม่ซึ่งถูกกลุ่มฮามาสเข้าควบคุมมาตั้งแต่ปี 2007 ทั้งนี้ตนขอเรียกร้องให้พันธมิตรระหว่างประเทศกดดันอิสราเอลไว้ถอนกองให้ออกจากกองทุนของทางการปาเลสไตน์เพื่อที่ปาเลสไตน์จะได้พร้อมสำหรับการปฏิรูปและหวังว่าพันธมิตรจะร่วมกันรักษาความพยายามของปาเลสไตน์ในการเป็นรัฐและสร้างสันติภาพสำหรับภูมิภาคต่อไปสำหรับการประชุมครั้งนี้จะเน้นไปที่ความช่วยเหลือระหว่างประเทศโดยมีทางด้านเอสเพนบาสเอเดรัฐมนตรีต่างประเทศนอร์เวย์เป็นประธานภายใต้บทบาทสำคัญของนอร์เวย์ในสนธิสัญญาออสโลปี 1993 ซึ่งได้กำหนดข้อตกลงต่างๆระหว่างชาวปาเลสไตน์และก็อิสราเอล
โดยทางด้านบาร์กเอเดนั้นก็ได้ระบุว่าเราจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทางการปาเลสไตน์นั้นจะต้องสามารถอยู่รอดได้เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงปรับปรุงขีดความสามารถในการบริการและก็การปฏิรูปการวางแผนสำหรับการกลับคืนสู่ฉนวนกาซาในอนาคตนอกจากตัวแทนในการเจรจาที่มีสหภาพยุโรปนอร์เวย์และหน่วยงานปาเลสไตน์แล้วนั้นยังมีตัวแทนจากประเทศอื่นเข้าร่วมเจรจาได้แก่ออสเตรเลียอังกฤษแคนาดาและก็ญี่ปุ่นรวมถึงซาอุดีอาระเบียอียิปต์จอร์แดนกาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตูนิเซียรวมถึงกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF รวมและสหประชาชาติอีกด้วยครับคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้กันหน่อยนะคะเพราะว่ามีการเปิดเผยจากรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของเกาหลีเหนือคิมกังอิลบอกว่าทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการส่งเครื่องบินลาดตระเวน RC-135 เครื่องบินสอดแนม U2 แล้วก็โดรนทหาร RQ-4B นะคะรวมกันทั้งหมดเนี่ย16 เที่ยวเหนือคาบสมุทรเกาหลีช่วงระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากนี้กองทัพเกาหลีเหนือยังมีการสังเกตการณ์ว่าพบเรือของกองทัพเรือแล้วก็กองกำลังยามฝั่งเกาหลีใต้ไปลาดตระเวนตามแนวพรมแดนทางทะเลระหว่างทั้งสองประเทศเรียกว่าทางการเกาหลีเหนือมองว่าเป็นการลุกล้ำน่านน้ำแล้วก็เป็นเจตนายั่วยุกระตุ้นให้เกิดความรุนแรงนอกจากนี้ทางการของเกาหลีเหนือมีการประณามนะคะว่าการที่เกาหลีใต้เนี่ยปล่อยให้บรรดานักเคลื่อนไหวที่เป็นชาวเกาหลีเหนือแปรพักส่งบอลลูนที่บรรจุใบปลิวโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านเกาหลีเหนือแล้วก็ลอยข้ามพรมแดนมาทั้งหมดนี้เกาหลีเหนือมองว่ามันอยู่ภายใต้ความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้แล้วก็บ่งชี้ว่านี่คือต้นเหตุของความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทางทหารบนคาบสมุทรเกาหลีค่ะในขณะที่ความเคลื่อนไหวระหว่างทางด้านจีนกับไต้หวันกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นจีนมีการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวัน2 วันด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการแสดงแสนยานุภาพให้ทางด้านผู้นำคนใหม่ของไต้หวันนั้นได้เห็นนะครับว่าหากในส่วนของไต้หวันนั้นพยายามแยกเอกราชออกไปจีนก็พร้อมในการใช้กำลังทหารในการที่จะเรียกว่าดึงเอาไต้หวันนั้นกลับมาอยู่ภายใต้การดูแลของจีนอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยครับประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อผู้นำไต้หวันก็กล่าวระหว่างการประชุมพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่า DPP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลปัจจุบันที่เมืองไถหนานซึ่งอยู่ทางตอนใต้ก็เรียกร้องจีนว่าร่วมแบ่งเบาภาระความรับผิดชอบกับไต้หวันในความมั่นคงของภูมิภาคผู้นำไต้หวันยังกล่าวถึงการส่งเสริมความร่วมใจร่วมกันและการประนีประนอมกับจีนผ่านการแลกเปลี่ยนและความร่วมมือเพื่อสร้างเสริมผลประโยชน์ร่วมกันอันจะนำไปสู่สันติภาพและก็ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันพร้อมทั้งขอบคุณสหรัฐและพันธมิตรอีกหลายประเทศที่ออกมาร่วมกันแสดงความวิตกกังวลต่อการซ้อมรบของจีนทั้งนี้ศูนย์บัญชาการภูมิภาคตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนหรือว่า PLA จัดการซ้อมรบที่ใช้รหัสปฏิบัติการเนี่ยครับสวัสด 2024A รอบเกาะไต้หวันระหว่างวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อส่งเสริมความพร้อมในการลาดตระเวนการควบคุมสถานการณ์ในภูมิภาคที่ครอบคลุมและก็การโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำทางด้านพันเอกพิเศษอูเชียนโฆษกกระทรวงกลาโหมจีนก็บอกว่าไล่ชิงเต๋อนั้นกำลังท้าทายหลักการจีนเดียวด้วยผลักดันให้ชาวไต้หวันผู้รักชาติตกอยู่ท่ามกลางสภาวะอันตรายจากสงครามนับจากนี้ทุกครั้งกระบวนการแบ่งแยกดินแดนไต้หวันยั่วยุจีนมาตรการตอบโต้จะยกระดับขึ้นอีกขั้นจนกว่าการรวมชาติอย่างสมบูรณ์นั้นจะเสร็จสิ้นลงครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ